เริ่มต้นด้วยความเงียบสนิทก่อนจะมีเสียงลมที่แห้งแล้งและเยือกเย็นพัดเข้ามาเบาๆตามด้วยเสียงอีกาที่ร้องอย่างโดดเดี่ยวแล้วทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้งมีสถานที่ไม่กี่แห่งบนโลกใบนี้ที่ซึ่งแผ่นดินทุกตารางนิ้วชุ่มโชกไปด้วยน้ำตาและเลือดที่ซึ่งสายลมยังคงพัดพาเสียงกรีดร้องที่ไร้เสียงและที่ซึ่งความเงียบดังกว่าเสียงระเบิดใดๆหนึ่งในนั้นคือดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าไข่มุกแห่งเอเชียกัมพูชานี่ไม่ใช่เรื่องราวของสงครามกับศัตรูภายนอกไม่ใช่ตำนานลี้ลับและไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดแต่มันคือความจริงที่โหดร้ายและน่าสะพรึงกลัวที่สุดความจริงที่ว่าในช่วงเวลาเพียง3 ปี 8 เดือนกับอีก20 วันได้เกิดเหตุการณ์ที่มนุษย์หันมาสังหารเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติของตนเองอย่างเป็นระบบและเลือดเย็นยินดีต้อนรับสู่ Dark Decode วันนี้เราจะเดินทางสู่จุดที่ดำมืดที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเพื่อถอดรหัสโศกนาฏกรรมแห่งทุ่งสังหารและเพื่อรำลึกถึงดวงวิญญาณเกือบ2 ล้านดวงที่ถูกลบล้างไปด้วยน้ำมือของคนชาติเดียวกันปี0วันที่การเวลาถูกลบล้าง17 เมษายน พุทธศักราช 2518 สำหรับชาวโลกส่วนใหญ่สงครามเวียดนามที่ยาวนานกำลังจะสิ้นสุดลงแต่สำหรับชาวกัมพูชามันคือจุดเริ่มต้นของยุคที่มืดมิดที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขาภาพของกองกำลังปฏิวัติในชุดดำทะมึนที่รู้จักกันในนามเขมรแดงเคลื่อนทัพเข้าสู่กรุงพนมเปญในตอนแรกประชาชนที่เบื่อหน่ายสงครามกลางเมืองได้ออกมาต้อนรับพวกเขาในฐานะผู้ปลดปล่อยโดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังต้อนรับมัจจุราชเข้ามาในบ้านของตนเองผู้นำสูงสุดของพวกเขาคือซาลอตซาชายผู้ใช้ชื่อจัดตั้งว่าพลพศหรือที่รู้จักกันในนาม Brother Number One เขาและกลุ่มผู้นำที่สำเร็จการศึกษาจากฝรั่งเศสได้นำแนวคิดคอมมิวนิสต์แบบสุดขั้วมาผสมผสานกับลัทธิชาตินิยมเพื่อสร้างสังคมในอุดมคติสังคมเกษตรกรรมที่บริสุทธิ์ปราศจากชนชั้นและปราศจากอิทธิพลของต่างชาติและเพื่อที่จะสร้างโลกใหม่พวกเขาต้องทำลายโลกเก่าให้สิ้นซากวันนั้นอังกาหรือองค์กรปฏิวัติลึกลับได้ประกาศเริ่มต้นปี0วันที่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมครอบครัวความรู้และชีวิตของผู้คนกำลังจะถูกลบล้างให้สิ้นซากคำสั่งแรกที่ออกมาคือคำสั่งที่โหดเหี้ยมที่สุดทหารเขมรแดงได้ใช้โทรโข่งประกาศไปทั่วกรุงพนมเปญบังคับให้ประชาชนทุกคนอพยพออกจากเมืองภายใน24 ชั่วโมงโดยอ้างเป็นเหตุผลจอมปลอมว่าเพื่อความปลอดภัยเพราะอเมริกาจะมาทิ้งระเบิดประชาชนนับล้านคนถูกต้อนออกจากบ้านของตนเองทั้งคนแก่เด็กทารกสตรีมีครรภ์หรือแม้กระทั่งคนป่วยที่นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลพร้อมสายน้ำเกลือทุกคนถูกบังคับให้เดินเท้ามุ่งหน้าสู่ชนบทโดยไม่มีอาหารน้ำหรือยารักษาโรคถนนทุกสายที่มุ่งออกจากพนมเปญได้กลายเป็นแม่น้ำแห่งความตายผู้คนหลายแสนคนต้องล้มตายลงกลางทางจากความอดอยากความเหนื่อยล้าและการถูกสังหารนี่ไม่ใช่การอพยพเพื่อความปลอดภัยแต่มันคือการทลายโครงสร้างสังคมเมืองซึ่งอังการมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของทุนนิยมปัญญาชนและความเสื่อมทรามจากนั้นนโยบายที่บ้าคลั่งก็ตามมาเงินตราและธนาคารถูกยกเลิกโรงเรียนมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลถูกปิดตายวัดถูกดัดแปลงเป็นค่ายกักกันพระถูกจับศึกและบังคับให้ทำงานศาสนาถูกมองว่าเป็นสิ่งมอมเมาทุกคนถูกเปลี่ยนสถานะให้กลายเป็นประชาชนใหม่
และถูกส่งไปใช้แรงงานในนรกที่เรียกว่าคอมมูน แรงงานทาสและความอดอยากนรกในนาข้าว ชีวิตในคอมมูนหรือสหกรณ์การเกษตร คือการใช้แรงงานทาสอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกคนถูกบังคับให้ทำงานในนาข้าว หรือโครงการชลประทาน วันละ 12 ถึง 16 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ ไม่มีวันหยุด ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นแพทย์ศาสตราจารย์ศิลปิน หรือนักดนตรี บัดนี้คุณมีสถานะเดียว คือ ชาวนาของอังกา อาหารที่พวกเขาได้รับ คือสิ่งที่น่าสะเทือนใจที่สุด มันคือข้าวต้มใสๆที่มีเศษข้าวลอยอยู่เพียงไม่กี่เม็ด วันละ 2 มื้อ เพื่อประทังชีวิตให้มีแรงทำงานต่อไปในวันรุ่งขึ้น ร่างกายที่ทำงานหนัก แต่ขาดสารอาหารอย่างรุนแรงทำให้ผู้คนค่อยๆพายผอมลง จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เมื่อความอดอยากถึงขีดสุด สัญชาตญาณการเอาตัวรอดได้ผลักดันให้พวกเขาต้องหันไปกินทุกอย่างที่หาได้ หนอน แมลง จิ้งหรีด กด เขียด หรือแม้กระทั่งแมงมุมยักษ์ที่เคยเป็นเพียงอาหารพื้นบ้าน ได้กลายเป็นแหล่งโปรตีนเพียงอย่างเดียวที่ช่วยให้พวกเขาไม่ตายจากความหิวโหย การกินแมลงในยุคเขมรแดงจึงไม่ใช่เรื่องของสุนทรียะ แต่คือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดที่น่าเวทนาที่สุด ความรักและครอบครัวก็ถูกทำลาย เด็กถูกพรากไปจากพ่อแม่เพื่อนำไปล้างสมอง ให้จงรักภักดีต่ออังกาเพียงผู้เดียว ความผูกพันในครอบครัวถูกมองว่าเป็นความเห็นแก่ตัว ทุกคนต้องรักอังกามากกว่าพ่อแม่หรือลูกของตนเอง การกวาดล้างศัตรูปฏิวัติ คุกตวนเสลงและทุ่งสังหารสำหรับผู้ที่อังกามองว่าเป็นศัตรู ความอดอยากไม่ใช่จุดจบของพวกเขา แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของนรกที่แท้จริง ในระบอบของอังกาศัตรูไม่ใช่แค่ทหารฝ่ายตรงข้าม แต่คือทุกคนที่ถูกมองว่าไม่บริสุทธิ์ หรือมีเชื้อของสังคมเก่า ทหารข้าราชการในระบอบเก่า พ่อค้า ปัญญาชน ผู้มีการศึกษา คนที่สวมแว่นตา คนที่พูดภาษาต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของพวกเขา ทุกคนคือศัตรูทางชนชั้นที่ต้องถูกกำจัด และศูนย์กลางของการกำจัดคือสถานที่ที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นที่ให้ความรู้ โรงเรียนมัธยมตวนเสลงที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นเรือนจำความมั่นคง 21 หรือ S21 ศูนย์ซักฟอก หรือจะเรียกให้ถูกคือ โรงเชือดมนุษย์ ณ ที่แห่งนี้นักโทษกว่า 20,000 ชีวิตได้ถูกนำตัวมา พวกเขาจะถูกทรมานด้วยวิธีการที่วิปริตและไร้มนุษยธรรมที่สุด การช็อตด้วยไฟฟ้า การถอนเล็บ การแขวนคอ การราดด้วยน้ำกรด ทั้งหมดนี้เพื่อบังคับให้พวกเขาสารภาพในสิ่งที่ไม่ได้ทำ สารภาพว่าเป็นสายลับของ CIA หรือเวียดนาม และซัดทอดชื่อของคนอื่นออกมา เพื่อที่วงจรแห่งการจับกุมและทรมานจะได้ดำเนินต่อไป ก่อนที่นักโทษจะถูกสังหาร พวกเขาจะถูกบันทึกภาพถ่ายเอาไว้ ดวงตาที่ว่างเปล่า หวาดกลัว สิ้นหวังและสับสนของชาย หญิง และเด็กนับพัน คือหลักฐานที่เงียบงันที่จ้องมองทะลุผ่านการเวลามายังพวกเรา เพื่อบอกเล่าถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้น และเพื่อถามคำถามว่าทำไม เมื่อการซักฟอกสิ้นสุดลง นักโทษที่ใกล้ตายจะถูกนำตัวขึ้นรถบรรทุก เดินทางไปยังจุดหมายสุดท้ายของชีวิต ทุ่งสังหารเจืองแอก ณ ที่แห่งนั้น ภายใต้ความมืดมิดของราตรี จะมีการเปิดเพลงปฏิวัติเสียงดัง เพื่อกลบเสียงกรีดร้อง เพื่อเป็นการประหยัดกระสุน ทหารเขมรแดงจะใช้วิธีการสังหารที่ป่าเถื่อนที่สุด นักโทษจะถูกบังคับให้คุกเข่าอยู่ปากหลุมศพหมู่ที่ขุดไว้ แล้วถูกสังหารด้วยจอบ ขวาน แท่งเหล็ก หรือสันปืนที่ทุบลงมาบนศีรษะจนเสียชีวิตสำหรับทารกและเด็กเล็ก พวกเขา
จะถูกพรากไปจากอ้อมอกของแม่ แล้วถูกจับขาทั้งสองข้างฟาดเข้ากับลำต้นของต้นจันผาที่อยู่กลางทุ่งจนสิ้นใจต่อหน้าต่อตาผู้เป็นแม่ ก่อนที่ร่างทั้งหมดจะถูกโยนลงไปในหลุมศพหมู่อย่างไร้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ บทสรุป บาดแผลที่ไม่มีวันลืม ตลอดระยะเวลา 3 ปี 8 เดือนกับอีก 20 วัน คาดว่ามีชาวกัมพูชาต้องเสียชีวิตไปจากความอดอยาก การบังคับใช้แรงงาน และการสังหารสูงถึงเกือบ 2 ล้านคน หรือ 1 ใน 4 ของประชากรทั้งหมดในเวลานั้น ยุคเขมรแดงไม่ได้ทิ้งไว้เพียงทุ่งสังหารหรือกองกระดูก แต่มันได้ทิ้งบาดแผลที่ลึกที่สุดไว้ในจิตใจของชาวกัมพูชา มันคือการทำลายความไว้วางใจ การทำลายครอบครัว และการทำลายภูมิปัญญาของชาติ ซึ่งเป็นบาดแผลที่คนรุ่นหลังยังคงต้องแบกรับมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของทุ่งสังหารคือเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังที่สุดถึงอันตรายของอุดมการณ์ที่มืดบอด ความเกลียดชัง และความโหดร้ายที่มนุษย์สามารถกระทำต่อกันได้ การจดจำและการเรียนรู้จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้คือหนทางเดียวที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่า ประวัติศาสตร์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นซ้ำรอยอีก ไม่ว่าที่ใดบนโลกใบนี้ ขอให้ดวงวิญญาณของผู้บริสุทธิ์ทุกดวงได้ไปสู่สุคติ และนี่เป็นเรื่องราวอันโหดร้ายที่เขมรแดงได้ทำกับเพื่อนร่วมชนชาติของตนเอง เป็นบทเรียนที่ทั่วโลกจะไม่มีวันลืมเลือน หากคุณเชื่อว่าเราต้องไม่ลืมเลือนประวัติศาสตร์อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ